ถ้าคุณต้องการสัตว์เลี้ยงนี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์คุณมากที่สุดแนะนำปอนผู้ที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อยเรื่องที่เคยโกรธกันหนักที่สุดตอนเด็กคือเรื่องอะไรมีบ้างนะปอนเป็นเกกาใช่ไหมเป็นฟิลนั้นปะเห็นไหมคอมเมนต์อะไรที่รู้สึกอ่านแล้วแบบเจ็บที่สุดมีแต่คอมเมนต์ดีๆฟังในมุมพี่สาวตัวเองแล้วเนี่ยปอนกับยูโรเหมือนเหยื่อยูโรโตแล้วมีสาวเยอะขึ้นจริงไหมโอ้โหเอาเป็นว่าอาปอนว่าไงขอฝากลูกๆทั้ง4ของฟังด้วยนะคะรายละเอียดสามารถดูได้ใน description เลยวันนี้ใส่ ELLIS Eat Mood ชุดเล่าให้ฟังฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเล่าให้ฟังนะคะเย้ ซึ่งคลิปนี้กว่าจะเกิดเราบอกทุกคนไปตั้งแต่ตอนต้นปีว่าเราจะทำคลิป3พี่น้องแต่2คนนี้มันไม่ว่างเดี๋ยวก่อนวันนี้นัดกี่โมงอะไรฉันมาตั้งแต่4 โมงแล้วจ้ะนัดกี่โมงนัด5 โมงนัด5 โมงประมาณมาถึง4 โมง 50ก็เก่งมากมาถึง5 โมง 10 5 โมง 10คนนี้ลงมากี่โมง5 โมงครึ่ง5 โมงครึ่งแล้วบอกว่าคนไหนไม่พร้อมนะจริงเอาเป็นว่าขอต้อนรับเข้าสู่เราให้ฟังอย่างเป็นทางการนะจ๊ะคลิปนี้จะกลับมาอีกครั้งกับ Q&A 3 คนซึ่งเราได้ตั้งคำถามไปในแบบทั้ง IG แล้วก็ Facebook ก็มีคนถามเข้ามารวมถึงว่ามีคำถามที่คิดเพิ่มขึ้นมาด้วยบอกว่าล่าสุดที่เราทำ Q&A ไปคือมันนานมากแล้วบอลก็เลยเดี๋ยววันนี้เราเลยจะมา Q&A อัปเดตชีวิตกันนะคะแล้วก็ล่าสุดเราเพิ่งแบบเปิดช่องร่วมกันด้วยมีใครเห็นกันบ้างซึ่งบอกเลยว่าแบบแบบฟีดแบ็กก็ค่อนข้างดีเพราะมีคนยอมนอนพื้นเพราะฉันคิดคอนเทนต์เพราะว่าลูกคนกลางมันเฮ้ยจะบ้าโยนมานี่พอรู้เปล่ามันยอมมาเพราะอะไรล่าสุดไปงานเจ๊มันบอกมันได้เงินมันยอมมารอบนี้ใช่มันไม่ได้มาฟรีนะเว้ยประเด็นคือล่าสุดไอ้ที่คลิปฉากเชิงเซาไงมันแบบกลับไปปุ๊บค่าตัวอะไรวะแค่เที่ยวฟรีกินฟรีก็ปุ่นละมาให้นั่งรถทรมานตั้งนานเราไม่ถึงรอบใช่เหรอไม่ประเด็นคือจริงๆกว่าจะหลอกล่อมาถ่ายคลิปนี้ได้ต้องมี strategy นะเขาต้องแบบบอกว่าแบบเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันต่อแล้วมาเจอกันที่คอนโดก่อนถ่ายคลิปนิดนึงอยากให้เห็นแบบไฟล์ที่ส่งมามากเลยถ่ายคลิปนิดนึงทำไมยาวประมาณ6 หน้าเข้าใจไหมมันเข้าประเด็นดีกว่าปกติทำงานยังไงก่อนปกติทำงานยังไงเราไปตามฟิลครับปกติทำงานยังไง improvisation อันนี้บอกเลยว่ามันไม่ส่งสติกเกอร์มาสักตัวไม่เจ๊มีบอกว่าแบบคือเรามีกลุ่ม3 คนใช่ไหมแล้วเราก็แบบนัดว่าแบบวันนี้ว่างไหมจะถ่ายคลิปกันอะไรอย่างเงี้ย Q&A มันไม่ตอบแล้วฟังก็เลยแบบแท็กแล้วบอกว่าแบบส่งสติกเกอร์มาหน่อยมันก็ส่งสติกเกอร์แยกมาในแชทส่วนตัวโอเคเดี๋ยวเราจะไม่พูดมากไปกว่านี้เดี๋ยวเราจะดูแก่เริ่มต้นก่อนเลยนะคะคำถามแรกเผื่อคนที่ไม่เคยมารู้จักเรามาก่อนเดี๋ยวจะให้แต่ละคนแนะนำตัวอีกคนหนึ่งให้1 2 3แนะนำตัวยูโรหน่อยถ้าคุณต้องการสัตว์เลี้ยงที่วันๆไม่ทำอะไรเลยนี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์คุณมากที่สุดถ้าคุณคิดว่าเด็กอายุ20มันโตแล้วให้ดูมันถ้าคุณอยากรู้ว่าลูกคนเล็กอะคาแรคเตอร์เป็นยังไงลองดูคนนี้ถ้าคุณคิดว่าเรียนหมอยากอะลองคิดใหม่เพราะถ้ายูโรเรียนได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะโอเคต่อมาแนะนำปอนผู้ที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อยทำงานบ้างนิดหน่อยคนชอบถามว่าสเปคฟังเป็นยังไงก็ต้องตอบว่าขอตรงกันข้ามกับปอนก็คือไม่หล่อขอหล่อก็คือขอแบบหล่อหน้าตาดีพูดจารู้เรื่องเอาการเอางานเราข้ามไปแนะนำฟังไหมตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันเริ่มพอแล้วเอาการเอางานฝากชีวิตไปด้วยได้ต่อมาแนะนำเจ๊สิยูโรไหนในฐานะเป็นในฐานะเจ๊เป็นไอดอลยูโรเดี๋ยววะยูโรพูดเหรอถูกต้องเลยตอนไหนวะเอางี้ถ้าคุณอยากรู้ว่าไอดอลยูโรคือใครให้มองมาที่ฝากนะคะผู้ที่แก่และใช้ชีวิตได้เครียดที่สุดนี่เลยแต่นี้เห็นด้วยว่าอะไรเห็นด้วยว่าถ้าคุณกำลังมองหาคนที่ทะเยอทะยานเกินความสามารถตัวเองอยู่แล้วเนี่ยคนนี้คือเหมาะกับคุณมากที่สุดหาเรื่องใส่ตัวตลอดเวลาอยู่ธรรมดาปกติเฉยๆสบายๆไม่เคยทำครับเขาเป็นคนที่มี passion ต่องานของเขามากไม่งั้นคลิปนี้ไม่เกิดเอาดีๆใช่และถ้าคุณเป็นคนที่ไม่อยากคิดอะไรคนนี้เขาจะคิดให้คุณทุกอย่างไม่ใช่แค่คิดแต่เขาจะสั่งคุณด้วยไม่ใช่แค่สั่งแต่เขาจะบังคับคุณอีกนั่นแหละครับคือคนที่คุณกำลังมองใช่ค่ะแล้วถ้าคุณหาคนที่แบบสั่งเท่าไหร่ยังไม่ทำไม่ได้ก็มองอีก2 คนแล้วกันนะคะมันหมดแล้วจริงๆมันหมดแล้ว
คิว2อันนี้มีคนถามถ้าเลือกเป็นใครก็ได้อีกคนหนึ่งจะเลือกเป็นใครเพราะอะไรปอนก่อนเลือกใคร เลือกเป็นใครไม่รู้อะ มี แต่เลือกไม่ สองคน เป็นฟรังแน่ จะเลือกเป็นยูโร ๆนั่นแหละดิมันไม่ได้อยากเลือกเป็นสักคนเลยดิ ทำไมทำไมไม่เลือกเป็นเจมีแต่คนมองเจเป็นไอดอลเลยเว้ย คนหลายๆคนที่บอกว่ามองฟรังเป็นไอดอลเนี่ยเขาจะมองในด้านที่แบบเห็นแบบประสบความสำเร็จทางด้านไหนทางด้านนี้เก่งด้านนู้นเก่งด้านที่คนชื่นชมถูกไหมแต่ในมุมน้องชาย2คนที่มองไปที่ฟรังในมุมพี่สาวตัวเองแล้วเนี่ยปอนกับยูโรเหมือนเหยื่อของทรราชที่กำลัง กุมอำนาจของบ้านนี้อยู่ ใช่ วันนี้เนี่ยถ่ายที่ไหนคอนโดเจ ไปกินร้านไหนร้านเพื่อนเจ ไปยังไงเดี๋ยวปอนขับ แล้วถ้ายูโรเลือกเป็นใครได้จะเลือกเป็นใครครับเจหรือว่า ลูกพี่ที่สอนยูโรมาแต่เด็กอะไม่ว่าจะเล่นเกมเล่นบาส เลือกเป็นเฮียปอ ไงเพราะ เพราะว่าไม่ใช่ชีวิตเรื่อยเปื่อยสนุกดีดูมีสีสัน เฮ้ย วันๆทำเลย ทำหลายอย่างมากคนก็มีงานมีการด้วย ฟังโทรไปตอน 10 โมง 11 โมงก็ยังนอนอยู่ไหนลองอัปเดตชีวิตตอนช่วงนี้ดิทำอะไรอยู่บ้าง มันก็มีทำงาน หมายถึงว่าแบบถ่ายนู่นนี่นั่นแบบซีรีส์ต่างๆแบบละครต่างๆก็ยังมีอยู่ ก็รอติดตามนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีแบบเรื่องของงานหลักวันนี้อีกอย่างหนึ่งคือฟื้นฟูร่างกายเพราะว่าเข่าก็เป็นแบบปัจจัยที่ไปเพิ่งผ่า ACL มาเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ย มองการดูแลร่างกายเป็นงานประจำอย่าง ใช่ เอาเดี๋ยวถามฟังก่อนถ้าเลือกเป็นใครหนึ่งคนจะเลือกเป็นใครเพราะอะไรอยากรู้ว่าปอนเป็นไงนะรู้สึกชีวิตมันแบบทำอะไรบ้างวัน จริงๆคือปอนรู้สึกว่าปอนกับฟรังพอมันอยู่คนละฝั่งกันก็อยากนะ สรุปอยากเป็นเจ้งั้น ไม่อยากรู้เลยไม่ได้อยากใช้ชีวิตเหมือนเจ แต่ฟังก็อยากรู้เป็นปอนเหมือนกันอยากรู้ว่าจะเบื่อไหมส่วนยูโรคือรู้สึกว่าชีวิตอาจจะใกล้เคียงกับฟังเพราะว่ายูโรมองฟังเป็นไอดอลก็เลยแบบว่ามันก็ค่อนข้างตามรอยแบบเรียนหมออะไรใดๆก็คิดว่าแบบก็เคยเห็นสไตล์แบบยูโรในคณะบ้างอะไรก็เลยแบบคิดว่าแบบพอเดาได้แต่อยากรู้ว่าชีวิตปอนมันเป็นยังไงมันแบบเป็นยังไงโอเคผ่านไปมีคนถามว่าพี่ฟรังเหมือนน้องสาวปอนมากกว่าพี่สาวจริงไหม อันนี้ตั้งใจจิ้มปะเนี่ยจะบอกว่าหน้าเด็กใช่ไหม หน้าเด็ก ไม่อันนี้มีคนถาม จริงเหรอ เลย จริงเหรอ อันนี้มีคนถามแต่คำถามปึ้งพี่ฟังเหมือนน้องสาวปอนมากกว่าพี่สาวจริงไหมแล้วรู้สึกยังไงคะซึ่งฟังก็รู้สึกว่าคือเรื่องหน้าตาอาจจะใช่เพราะว่าฟังหน้าเด็กใช่แล้วปอนหน้าแก่ใช่แต่ว่าเรื่องจริงๆถ้าทุกคนรู้นิสัยจะรู้เลยว่าฟังอยากมีพี่ชายที่เป็นพี่ชายค่ะก็คือบอลถูกปะ รู้สึกว่าอยากมีพี่ชายที่แบบชี้นำเราได้ชี้แนะเราได้ปกป้องเราได้อะไรอย่างเงี้ยคือบอลเชื่อเลยว่าถ้ามีพี่ชายจริงน่าจะสั่งพี่ชายไม่จริงคนชอบทักเยอะปะคนทักเยอะปะ ทักเยอะคนจะชอบถามว่าแบบสรุปฟังเป็นพี่หรือเป็นน้องนะ ไม่เรารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ไหมรู้สึกยังไงบอลว่าพออายุมันไล่เลี่ยกันมากๆแล้วกันก็ไม่แปลกใจเอาจริงนะเพราะว่าแบบตั้งแต่เด็กแล้วคือมันจะมียุคที่ดูยังไงฟรังก็เป็นพี่จนกระทั่งแบบจบประถมแล้วหลังจากนั้นจะเริ่มละตั้งแต่ปอนเข้ามัธยมจะเริ่มมีคนทักแล้วว่าปอนเป็นพี่ชายแล้วก็อีกอย่างคือแบบปอนดูแบบวุฒิภาวะสูงเป็นคนที่แบบรับผิดชอบดูแลเอาใจใส่แบบคนเนี่ยที่อยู่รอบตัวเลยโอเคต่อไปค่ะเรื่องที่เคยโกรธกันหนักที่สุดตอนเด็กคือเรื่องอะไรแล้วตอนนี้คิดยังไงกับเรื่องนั้นเคยนึกออกปะ ไม่เห็นเคยเลย ยูโรเคยโกรธเฮียปอนปะ ไม่เคย ยูโรมันไม่มีสิทธิ์โกรธเลย มันเกิดช้าพอเกิดช้าก็เลยไม่ แต่ปอนกับฟรังน่าจะเยอะตอนเด็กสู้กันบ่อยมากปอนมีเรื่องที่แบบจำได้ปะเรื่องที่โกรธฟังเรื่องอะไรเล่นคอมแย่งอาหารนั่งรถข้างหน้าแข่งกันนั่งข้างหน้าใช่ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ทำไมถึงอยากนั่งข้างหน้าไม่รู้คือทะเลาะกับปอนบ่อยมากนะใช่บ่อยมากแบบจิกหัวปอนแบบปอนคือดึงผมเลยอะดึงผมฟังอะดึงอะแล้วตอนโตหน่อยมีไหมเราเคยทะเลาะกันไหมมีบ้างนะยิ่งสมัยตอนที่แบบปอนไปเรียนสิงคโปร์แล้วกลับมาแบบช่วงที่แบบเจ๊เครียดเยอะๆมันจะมีช่วงนั้นที่ก็ปอนเป็นเกะกะใช่ป่ะเป็นฟิลนั้นป่ะเห็นไหมเป็นฟิลแบบเครียดแบบยังจำได้เลยเล่าก่อนทำไมทุกครั้งที่ปอนกลับมาไทยคือปิดเทอมก็จะแฮปปี้ไม่มีภาระต้องแบกรับแล้วฟังจะเป็นช่วงที่สอบเข้าหมอฉันเครียดก็เครียดมากๆแล้วปอนก็จะแบบฟีลแฮปปี้เดินร้องเพลงเข้าห้องจ้าเปิดประตูเข้ามาฟังแฮปปี้มากเหรอเอาไปช็อกไปเลยอ่ะแบบกำลังมีความสุขเดินเข้ามาเปิดประตูเข้ามาโดนด่าเฉยจ่อยเลยก็ออกไปเลยก็มันทำตัวเกะกะแบบผิดที่ผิดเวลาผิดจังหวะแล้ว
พอเข้าใจว่า ยูโรมันไม่เคยโดนเว้ยสิ่งเนี้ยยูโรเป็นคนที่ไม่เคยโดนเลยตั้งแต่เด็กปอนเป็นคนเดียวที่จะโดนมาตลอดไอ้สิ่งเนี้ยยืนขวางทางเกะกะผิดหูผิดตาผิดที่ส่งเสียงเอะอะผิดทางนิดนึงเนี่ยโดนเลยทุกคนเคยเห็นหน้าใครแล้วแบบก็รู้สึกหงุดหงิดแล้วป่ะลองดูหน้าปอนก็ตอนนั้นเด็กอยู่ตอนนั้นก็เครียดไงแต่จริงๆมันก็ไม่ดีไม่แต่เป็นคนที่แบบคนในครอบครัวแบบปอนยิ่งปอนอย่างเงี้ยเป็นน้องชายไงคอมฟอร์ตโซนขยะอะไรเครื่องได้เครื่องใส่เลยแต่ปกติไม่ได้เป็นคนอย่างนี้นะคะปกติเป็นคนน่ารักปกติเป็นคนน่ารักมากๆจริงๆรู้สึกว่าชอบ private space มากรู้สึกว่าปอนเป็นแบบ trigger point อะที่ทำให้รู้สึกว่าแบบโตมาฉันจะต้องอยู่คนเดียวแบบขอร้องเถอะนอกจากจะไม่ชอบปอนแล้วอะก็ไม่ชอบตัวเองด้วยนะเวลาแบบหงุดหงิดอะก็เลยเป็นทริกเกอร์ที่แบบถ้าโตมาฉันจะแบบออกมาอยู่คนเดียวบ้างอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาของทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็เลยไม่ค่อยทะเลาะกันแล้วเพราะว่านานๆเจอกันทีเจอกันเวลาอยากใช้งานมาขับรถมาอะไรใดๆต่อไป1นิสัยของแต่ละคนที่แบบไม่อยากให้เสียไปเลยคือนิสัยอะไรคิดเยอะนี่มันข้อดีเหรอไม่ก็แบบหมายถึงแบบมีความคิดสร้างสรรค์ไงใช่เจ๋เป็นคนแบบชอบคิดแบบตั้งคำถามชอบตั้งคำถามแล้วเฮียปอนอ่ะไม่อยากให้เสียไปเลยชอบทำอาหารนิสัยชอบทำอาหารเนี่ยเพราะว่าอยากจะได้แยกกินของฟังเหรอแล้วนึงขอคิดก่อนถ้าของยูโรอะไรดีวะเฮียปอนถ้าปอนว่านะยูโรคือความแบบความชิลความชิลที่แบบไม่ได้คิดเยอะกับแต่ละเรื่องจริงแต่ในแง่ดีนะหมายถึงว่าเป็นในแง่ดีด้วยในแง่ดีคือรู้สึกว่ามันไม่เครียดอ่ะหมายถึงว่าเรียนหมอเหมือนกันแต่ว่าความเครียดก็ต่างกับฟังก็ค่อนข้างเยอะใช่แบบฟีลแบบจะสอบแล้วก็ยังนั่งอะไรก็ไม่รู้แบบดูชิลดีอ่ะดูชิลดีแต่ว่าก็เอาตัวรอดได้อะไรเงี้ยส่วนของปอนมีอะไรที่แป๊บนึงนะขอคิดก่อนจริงๆรู้สึกว่าปอนอ่ะมันเป็นคนแบบตามใจอ่ะตามใจเจ้เป็นผู้ชายบูลลี่ได้คือหมายถึงว่ามันเป็นคำชมไม่จริงๆไม่คือจริงๆฟังก็จะมีเพื่อนผู้ชายใช่ไหมแล้วมันจะมีแบบผู้ชายกลุ่มประเภทที่แบบเป็นผู้ชายที่น่ารักและบูลลี่ได้เป็นผู้ชายที่แบบจะอยู่กับเราได้เป็นผู้ชายที่จะแบบเป็นรองมันเริ่มออกจากปากเขาเองแล้วเห็นไหมมันเริ่มออกจากปากเขาเองแล้วเป็นผู้ชายที่ไม่ชายแท้เกินไปแล้วของบอลเมื่อกี้ยูโรไปแล้วเนาะยูโรไปแล้วต้องชิลเจคือเห็นเจ้ขยันอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้สูญเสียไปคือความรักที่มีให้น้องนะครับวันไหนวันใดที่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตอย่าลืมแบ่งปันมาให้น้องๆไม่ลืมหรอกแล้วยังไงก็ต้องเอามาช่วยงานไม่เราจะไม่ลืมคลิปนี้เลยถ้าวันหนึ่งที่เราแบบประสบความสำเร็จจ้ะคลิปนี้แหละเป็นส่วนหนึ่งต่อไปบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ได้เรียนรู้ในปีที่ผ่านมาคืออะไรยูโรมีไหมบทเรียนชีวิตต้องมีความใจเย็นหรอปีที่ผ่านมาเหรอทำไมมันเกิดอะไรมาก็สมมติใจร้อนแล้วมันแบบทำพลั้งพลาดลงไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีไงไปพลาดอะไรมาไปพลาดอะไรมาเหตุเสียเหตุเสียมาเหตุเสียคืออะไรเทรดไงเสียเงินใช่โอเคแล้วปอนซื่อสัตย์กับตัวเองหมายถึงว่ายิ่งในสังคมยุคนี้แล้วกันในยุคแบบโซเชียลมีเดียหรือว่ายุคอะไรอย่างเงี้ยการรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดหมายถึงว่าอย่างน้อยๆเราต้องรู้ว่าเราไม่ได้โกหกตัวเองเพราะว่าถ้าเราโกหกตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีแล้วเราจะเริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าสิ่งที่เราต้องการกับสิ่งที่คนอื่นต้องการและสิ่งที่สังคมต้องการเนี่ยอันไหนคือสิ่งที่เราอยากจะทำตามกันแน่บทเรียนของฟังเหรอจริงๆก็มีหลายอย่างเอาอะไรดีอะเวลาเงินแล้วก็พลังงานมีจำกัดแบบเราควรใส่ไปให้ถูกที่ถูกเวลาถูกคนอะไรเงี้ยแบบอยู่กับคนดีๆที่หวังดีกับเราจริงๆอะไรเงี้ยเงินก็ถ้าเอาไปให้น้องๆมันก็อาจจะเสียดายแล้วก็เอาไปให้กับอะไรที่แบบเกิดประโยชน์ต่างๆอะไรเงี้ยยิ่งตอนนี้ก็คือแบบโตแล้วแต่ละปีผ่านไปก็แบบอยากให้มันมีความหมายแล้วก็แบบไม่สูญเสียไปเปล่าๆอะไรเงี้ยนั่นแหละทุกคนก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าต่อไปตอนนี้ทำธุรกิจฟังทำธุรกิจกี่อย่างจัดการอะไรยังไงหลักๆก็จริงๆถ้าไม่รวมช่องนะคะก็อีก3อย่างมีวันนี้ก็คือวัน Surgery and Aesthetic นะคะเป็นเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมความงามเนาะซึ่งจริงๆอันนี้ก็คือต้องการแบบอยากยกระดับแบบความงามของไทยเลยเพราะจริงๆรู้สึกว่าประเทศไทยมันเป็นศูนย์กลางนะที่ต่างชาติชอบบินเข้ามาทำหัตถการไม่ว่าจะทำฟันทำหน้าก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้ที่แบบช่วยขับเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามทำให้ดีแล้วก็พยายามเอานวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้แล้วก็วันนี้ใส่ ELLIS ใช่ไหม ELLIS ก็เป็นสูตรวิ่งนะคะฝากเลยนะคะอันนี้คำถามไทยอินโบเขาถามจริงๆเขาถามจริงใช่ไหมเขาถามจริงๆแต่ก็ขอไทยอีกนิดนึงได้ไหมล่ะ ELLIS แล้วก็มูด
smooth นะคะ as ELLIS ไหนมูดแนะนำให้หน่อยขายของ อร่อยมากครับผม อร่อย เป็น มาก แบบ ครับ โปรตีนบอลนะครับที่ทำมาจากส่วนผสมที่ fresh ใช่แบบเป็น natural ingredients ใช่ นะ ครั คะ บ ก็คือรู้สึกว่าจริงๆมูดคอนเซ็ปต์คืออยากให้คนกินของอร่อย โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิด แบบรู้สึกดีทั้งกายและใจ ครับ จัดการเวลายังไงจริงๆก็จัดการไม่ได้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจริงๆหลักๆอะเรียนรู้ว่าสุดท้ายแล้วว่าเวลาเรามีจำกัดใช่ไหมสิ่งที่เลเวลเลตได้อะคือคนคือรู้สึกว่าสุดท้ายอะทุกธุรกิจหรือว่าทุกอย่างมันต้องมีคนที่แบบโฟกัสอะไม่งั้นนะอย่างเช่นตอนนี้เราถ่ายคลิปเนี่ยแต่ละอีก3อันอะมันก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ที่เราไม่สามารถแบบ hands on ได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าสุดท้ายก็คือต้องปั้นคนก็พยายามใช้ทุกนาทีให้มีค่าต่อมาถามยูโรบ้างเตรียมตัวยังไงถึงติดแพทย์จุฬาชีวิตหมอตอนนี้เป็นยังไงบ้างอัปเดตสั้นๆตอนนี้อยู่ปีอะไร ตอนนี้อยู่ปี4ปี3ขึ้นปี4 ปี3ขึ้นปี4เตรียมตอนเตรียมตัวสอบเตรียมตัวยังไงขอทริค3ข้อ ตอนเตรียมตัวสอบทำโจทย์เยอะๆโจทย์เก่าอ่ะเก็บเนื้อหาให้เสร็จก่อนแบบเสร็จก่อนเร็ว โจทย์ส่วนใหญ่ยูโรหาจากที่ไหนครับมาทำ ๆข้างนอกก็มีนะแบบในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย ก็เป็นข้อสอบเก่าอะไรอย่าง ใช่ เงี้ย ก็เป็นข้อสอบเก่า แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากพวกที่เรียนพิเศษด้วย มีทริคส่วนตัวไหม อย่าเครียดเกินไป โอเคขอโทษที่อาจจะไม่ได้อะไรนะขอบคุณนะ ได้ ได้โอเคแล้วตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างจบพรีคลินิกแล้ว ใช่ตอนนี้ก็คือสอบจบหมดแล้วก็ชิว ถ้าใครคิดว่าเรียนหมอเครียดลองดูนี่เป็นตัวอย่าง ครับ ก็คือแบบจริงๆไม่ได้เครียดเนาะในคณะ ๆ นี้ ก็เดี๋ยวค่อยมาเครียดทีเดียวตอนจบหมอ เพราะจริงๆถ้าจะเครียดอะอะไรก็เครียดนะบอลเนาะ จริง เป็นนักแสดงก็เครียดทำอะไรก็เครียด ใช่ เป็นยูทูบเบอร์ก็เครียด แต่ว่าเราต้องแบบมีวิธีการบริหารแบบจิตใจของตัวเองให้ไม่ดำดิ่งทำยังไงให้ไม่เครียดเวลาปอนมีเรื่องเครียดปอนทำยังไงให้ไม่เครียด ออกกำลังกายคือทุกครั้งที่ถ้ามันมีความคิดหรือว่าแบบมีสิ่งหนึ่งที่แบบหมกมุ่นอยู่ในหัวตลอดอะไรอย่างเงี้ยปอนจะออกกำลังกายเพราะว่าทุกครั้งที่ออกกำลังกายคือเราสามารถโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจริง ต่อมาถามปอนบ้าง เมื่อไหร่จะมีซีรีส์ใหม่กดดันไหมที่คนรอติดตามเยอะตอน ๆ นี้ มีตอนนี้ก็กำลังถ่ายอยู่ครับแล้วก็น่าจะออกมาให้เห็นเรื่อยๆภายในปีนี้แหละมีแน่นอน บอกได้ยังหรือยังบอกไม่ได้ บอกได้แล้วจริงๆมีปล่อยไว้บ้างแล้วแบบมีเรื่องชื่อรักแล้วก็มีอีกเรื่องชื่ออรุณรุ่งกำลังถ่ายทำเริ่มถ่ายทำนะครับก็รอติดตามได้เลย นอกจากนี้มีโปรเจกต์อะไรไหม ที่บอกได้มีแค่นี้ก่อน โอเค แต่ว่าเดี๋ยวจะมีแน่นอนว่าปีนี้เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์อื่นๆออกมาอีกเรื่อย เคยอ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกเจ็บไหมแล้วคอมเมนต์อะไรที่รู้สึกอ่านแล้วแบบเจ็บที่สุดมีปะยูโรมีปะ มีแต่คอมเมนต์ดีๆแบบหน้าตาดีทั้งบ้านอะไรเงี้ย ทางบ้านอาจจะไม่รู้ยูโรหรือเปล่าร วม เท่าที่ประสบมาไม่ค่อย ถือว่าน้อยมากของปอนแบบน่าจะโชคดีด้วยแหละเป็นคนที่โชคดีด้วยที่ไม่ได้มีแบบใครมาคอมเมนต์แบบด่าหรือว่าคอมเมนต์อะไรขนาดนั้น ก็ฟังเหรอจริงๆฟังอ่ะเยอะนะแต่ว่าก็จำไม่ได้แต่ว่าจริงๆรู้สึกว่าที่จะเจ็บมากก็จะชมว่าไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย ที่หรอ เวลาคนรู้สึกว่าแบบเรื่องอื่นนี่คือยัง ฟั ว่า งสวยตรงไหนอะไรอย่างนี้หรอ อะไรอย่างเงี้ยแบบกระทู้พันทิปอะไรอย่างเงี้ย ปอนตั้งเองแหละ ก็อยากจะให้ทุกคนได้รอเห็นตอนเราแต่งหน้าแต่งตัวดูก่อนเจอตัวจริงดูก่อนคอมเมนต์ที่ไม่ดีอ่ะมันจะเป็นส่วนน้อยมากๆเลยนะจับกับคอมเมนต์ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมถึงบางอันมันก็คือแน่นอนทุกคนอ่ะมันมีคนรักคนเกลียดอยู่แล้วให้แต่ละคนบอกความสำเร็จของพี่น้องที่เราภูมิใจแทนแต่เขาอาจจะไม่เคยรู้ว่าเราภูมิใจมีไหมนะยูโรก็ภูมิใจที่ยูโร จบ เติบโตมาได้ เติบโตมาได้คือตายก็ไม่ได้ตายก่อนวัยอะไร ก็รู้สึกว่ามันก็โตแล้วอะเอาจริงตอนสอบติดหมอเซอร์ไพรส์ ใช่อันนี้เซอร์ไพร ตอน ส์ สอบติดหมอเซอร์ไพรส์คนรู้สึกว่าไม่ได้คาดหวัง บาสเล่นบาสก็ไม่ได้เก่งมันอย่างน้อยมีความพยายามไว้กันเลย แล้วก็จริงๆหมายถึงว่ารู้สึกภูมิใจในตัวยูโรคือมันจะชอบมีน้องๆอะแบบเด็กๆหรือว่าแบบผู้ปกครองอะมาบอกว่าแบบเห็นน้องชายฟังไปร้องเพลงไปร้องเพลงตามงานตามแบบพารากอนตามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฉันไม่เคยได้รับเชิญไปดูเลยรู้สึกว่ามีความกล้ามีความฝันอะไรคือจริงๆรู้สึกว่าแบบอยากให้ยูโรแบบว่านั่นแหละมีเส้นทางของตัวเองอะไรอย่างงี้เนาะ ใช่อย่างที่บอกว่าความชิลมันก็มีแบบแง่ดีแง่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือยูโรจะไม่ได้เป็นคนที่แบบแม่โทรมา มัมมี่ เห็นไหมทุกคนมัมมี่โทรมาแล้ว ไหนถามว่ามีอะไรภูมิใจฮัลโหลค่ะแม่ ยูโรอยู่กับเจ๊ๆหรอ ใช่ถ่ายคลิปกันอยู่ จะถามว่าแม่มีอะไรภูมิใจในตัวยูโรไหม มี อะไร ภูมิใจหลายอย่าง แสดงว่าคิดไม่ออก อะไร ภูมิใจหลายอย่าง ขออย่างหนึ่งในตัวยูโร อ๋อภูมิใจสอนเข้าเตียงภูมิใจสอนร้องไห้ไงนี่เพราะว่าดูท่าทางแล้วไม่น่าจะสอนได้เลย ยืนยันเป็นเสียงเดี
ดียวกัน อะไรกัน ความคาดหวังเป็นศูนย์ ผมก็บอกเป็นสูต พ ร อทำได้เนี่ยทุกคนเลยตื่นเต้น จริงเอางี้คือแบบพอคาด ใช่ คาดหวังพอทำได้มันเลิศนะ คืออย่างตอนฟังอย่างเงี้ยเอาตรงๆนะอย่างปอนอะรู้สึกว่ายังไงคิดว่าติด คือฟางขยันฟางอ่านหนังสือให้ไม่เห็นแต่ยูโรไม่ค่อยอ่านให้ไม่เห็นแต่เขามีอะไรเซอร์ไพรส์แม่ตลอด คงในฝัก ก็เลยทำให้แม่รู้สึกภูมิใจเขาแบบว่าเห็นเขาแบบไม่เอาไหนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำให้ไม่ผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย เห็นเป็นโนบิตะ แล้วเราแม่ภูมิใจอะไรในตัวปอนบ้างมีไหม อุ้ยปอนเยอะ ขออย่างหนึ่ง ปอนเป็นคนรักพ่อรักแม่กตัญญูที่สุด ที่สุดมีคำว่าที่สุดด้วยนะ เย่ละ ฟังก็ดีไงแต่หมายถึงว่าตัวปอนอะถ้าถามว่าตัวปอนอะที่แม่มอง มัน เห็น ว่างแม่มันว่าง อุ้ยฟังไม่ต้องพูดถึงฟังทุกวันนี้อะแม่ภูมิใจที่สุดเลย อ้าว ภูมิใจตั้งแต่ตอนอายุ10 กว่าแล้ว เจอใครแม่ก็แบบภูมิใจอะพูดถึงฟังเมื่อไหร่แม่ก็มีความสุขอะป้ามามีความสุขอะ ชนะวันนี้ ฟัง ภูมิใจหมด เยอะ โอเคแม่เดี๋ยวขอถ่ายคลิปกันต่อก่อนเดี๋ยวจะได้เจอกัน ได้ยินไหมว่าภูมิใจในใครที่สุดไม่แล้วยูโรภูมิใจอะไรในตัวเฮปอนบ้าง จริงๆตอนแรกไม่คิดว่าเฮียปอนจะเป็นนักแสดงได้ ไม่แปลกนะ ต้องก็ฟังภูมิใจที่ปอนแบบ ไม่รู้เท่าที่ฟังสัมผัสก็คือดูเป็นผู้ชายที่ไม่เรดแฟลกไม่ถือว่าคือจริงกลัวน้องสองคนจะไปทำอะไรผู้หญิงไม่ถือว่าคือกลัวว่าแบบจะโตมาเป็นผู้ชายประเภทที่แบบเราอาจจะเกลียดไม่ถือเท่าที่รู้สึกก็คือรู้สึกว่าเป็นคนที่ดีประมาณนึงแล้วกันโอเคภูมิใจในตัวเจ้บ้างไหมคะ คือปอนจะเริ่มตั้งแต่ตอนไปสิงคโปร์แล้วเจ๊เข้าฮอร์โมนอันนั้นน่าจะเป็นยุคที่แบบเริ่มได้ยินข่าวแล้วกันที่แบบมาจากคนที่แบบไกลตัวกว่าปอนอีกแต่ว่าแบบอย่างฮอร์โมนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อนๆก็จะมาบอกว่าเคยดูต่างๆอะไรอย่างเงี้ยยูโรไม่รู้ไงแต่ว่าปอนจะเห็นความทะเยอทะยานของฟังมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กเลย หล่อฉันดูทะเยอทะยานเลย สู้มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็แบบอยากทำอะไรคือแบบพร้อมที่จะแบบก้าวออกจากบ้านไปทำเอง ฟังไปถึงจุดที่แบบคนเริ่มแบบชื่นชมคนเริ่มแบบเห็นมากขึ้นออกไปสู่โลกกว้างมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกภูมิใจ แต่ฟังก็ภูมิใจที่แบบทั้งคู่แบบว่าดูมีเส้นทางของตัวเอง ใช่แต่3 คนแบบดูมีเส้นทางต่างกัน ดูแบบคิดว่าทุกวันนี้แบบถ้าเราเป็นพ่อแม่เราก็คงภูมิใจนะพูดแทนถือว่าพวกเราทำได้ดีมากค่ะขอบคุณ ครับผม ไม่มีใครชมว่าเราชมตัวเองค่ะ ครับผม แชร์เรื่อง family trip หน่อย บ้านเราแชร์ค่าใช้จ่ายกันยังไงใครเป็นเจ้ามือใครขี้เหนียว เหมือนจะรวมอยู่ที่คนเดียวเลยนะ คือคนเดียวคือป๊าบ้านเราแชร์ค่าใช้จ่ายไงพ่อจ่าย พ่อจ่ายครับ ใครเป็นเจ้ามือพ่อจ่ายใครขี้เหนียวสุดพ่อจ่ายเหมือนกัน ไม่แต่คำว่าขี้เหนียวนี่แบบมันต่างกันไงหมายถึงว่าเพราะตั้งแต่เด็กแล้วแบบพอโตมาอย่างเงี้ยก็จะแบบนิสัยและการนิสัยการเป็นการ spending ของครอบครัวจะเป็นยังไง ใช่คือจริงๆก็คือเวลาเราไปทริปครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือจริงๆเราเป็น ใช่ ทุกปีอย่างน้อยปีละครั้งจะต้องมีแบบทริปครอบครัวที่ไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นมาตั้งแต่เด็กเลยแบบไม่ได้มีการผัดเปลี่ยนเจ้ามือก็เวลาไปทริปครอบครัวอะไรเงี้ยคุณพ่อก็จะเป็นคนจ่ายแต่มันก็จะมีบ้านที่แบบสมมติว่าทำงานมาแล้วก็อยากพาทุกคนไปเที่ยวก็จะแบบเป็นทริปแอดออนที่เรา อะไรอย่างนั้น ที่เราจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะโชคดีนะที่เหมือนแบบป๊าก็จะแบบไม่สปอยเนาะ ไม่สปอยใช่ ไม่สปอย เป็นคนไม่สป เลยในเรื่องแบบเรื่องการเงินอะไรเงี้ยตอนเด็กๆอยากได้อะไรก็ ไม่ได้ ต้องแลกใช่ป่ะ ใช่ เราไม่ได้เลย ฟังกับปอนต้องแบบทำอะไรสักอย่างซื้ออะไรก็ได้ แต่ไม่เกิน100 บาทต้องแบบคิดรู้คุณค่าของเงิน รู้คุณค่าของเงินรู้คุณค่าของเงินจริงๆเอาจริงอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าอยากหาเงินด้วยตัวเอง เพราะไม่อยากขอยากกว่าหาเองอีก มันก็ไม่ยากนะแต่มันก็จะมีอีกด้านหนึ่งที่ปอรู้สึกนะคือ มันจะมีด้านที่ป้าแบบพร้อมจ่ายเสมอเช่นเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นพาร์ทที่แบบพร้อมจ่ายมากๆหรือว่าพาร์ทอย่างแบบเที่ยวทุกปีทุกปลายปีอย่างเงี้ยอยากไปไหนได้เดี๋ยวป้าจัดการให้หมดเลย จริงคือเขาจะมีแบบมีสิ่งที่ให้คุณค่าอะไรเงี้ยแบบ ใช่ อย่างแบบครอบครัวอะไร เวลากับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุณค่ามาก ใช่แบบการกินข้าวครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็แต่ใช่แล้วก็เรื่องการเรียนคือไม่เคยปฏิเสธ ใช่อยากเรียนอะไรไปเรียนเลย ต่อมายูโรโตแล้วมีสาวเยอะขึ้นจริงไหมพี่แอบสแกนให้บ้างหรือเปล่า โอ้ เอาเป็นว่าปอนว่าไง เอาเป็นว่าปอนเจอคนข้างนอกเพื่อนปอนอะไรเงี้ยเพื่อนปอนยังมีมาบอกว่าวันก่อนเห็นยูโรเดินกับตึ๊ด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 เดียวพอไม่มีบ่อยมากที่เจอสิ่งนี้ แบบยูโรจะไม่ค่อยเล่า ไปเล่า ไม่ค่อยเล่า แต่จะชอบแบบได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์ตอนที่สมัยอยู่คอนโดเก่า แล้วก็จะมีแบบล่าสุดไลน์มันเด้งตอนที่แบบดูมือถืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นี่แหละเวลาไลฟ์อะจะมีคนมาเม้นเจอยูโรอยู่กับสาวด้วย ใช่เหรอ โดนฟ้อง โดนฟ้องด้วยแล้วก็ล่าสุดอันนี้ชัดเจน
วันวาเลนไทน์วาเลนไทน์ อ่า จะนัดถ่ายคอนเทนต์นี่แหละแบบนี้เลยปอนว่างไหมปอนว่างสั่งว่างยูโรไม่ว่าง มันไปทำอะไรที่ไหนกับใคร วันวาเลนไทน์มันจะไม่ว่างได้ยังไงก็มันเพราะว่างกันคือวันครอบครัวหรือเปล่า เอ เออ ที่มากกว่านั้นคือ มันบอกไม่ว่างวันถัดมามันลงรูปในไอจีนะ หรอ เห็นเปล่า ไม่เห็นมันคาเจ๊ปะเนี่ย มีแก้วแชมเปญมันกินข้าวอยู่บนตึกตั้งตึกนึงมีแก้วแชมเปญอยู่ด้วย เรารูปเลยเหรอ ลงรูปเลยแล้วก็งงว่าแชมเปญที่ไหนวะแชมเปญไงตั้งแต่เด็กจนโตไม่เคยเห็นมันแบบอะไรอย่างนี้เล ป ย กติเห็นแต่กินนม เอางี้ดีกว่าคือถ้ามีใครเห็นเนี่ยฝากเมนต์นะครับฝากบอกด้วยค่อยๆใบ้มานะครับ ทริปหน้าอยากไปประเทศไหนกันอีก ถ้าเรื่องหนึ่งที่เอาไว้ ทริปหน้าอยากไปอียิปต์อยากไปดูพีระมิด ทริปหน้าที่ตอนนี้รู้สึกอยากไปอเมริกามากอยากไปนิวยอร์ก อย่าไปกรีซอะไรฟิวนี้ เอาจริง กรีซ ได้ อิ หม ตา ดเล ลี ยชีวิตปอนในเหมือนในคลิปลูกคนกลางจริงไหมคิดว่าจริงไหมจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นเนอะ ไม่ จริงๆต้องบอกว่าลูกคนกลางมันแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่า stereotype ละกันว่าแบบลูกคนกลางมักจะแบบถูกลืมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเล่นกับสิ่งนี้ แต่จริงๆชีวิตจริงก็ไม่ขนาดนั้น แต่ใกล้เคียง ก่อนที่จะมาเป็นลูกคนกลางเนี่ยผมก็เคยเป็นลูกคนเล็กมาก่อน แต่เธอมีโอกาสแบบเดียวไม่นาน ใช่พอยูโรมันมาปุ๊บโดนเด้งเลย เด้งเลย เด้งขึ้นสู่ลูกคนกลางทันที ถูกต้องรู้สึกยังไงกับชีวิตลูกคนกลางคะ จริงไม่ได้อะไรบางทีมันก็ดีแล้วนะถ้าเทียบปอนกับยูโรเลยอ่ะเทียบง่ายนะปอนกับยูโรลูกคนเล็กกับคนกลางคือแม่ก็จะเป็นห่วงยูโรมากแล้วก็จะคอยแบบแทบจะประคบประหงมแล้วกันเพราะประหงมยูโรเป็นพิเศษแต่เป็นห่วงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยส่วนปอนพอตั้งแต่ได้เลื่อนยศเป็นลูกคนกลางเนี่ยแม่ก็จะเหมือนมีความไว้วางใจบางอย่างที่เพิ่มเข้ามาโดยอัตโนมัติ โดยอัตโนมัติ แล้วโฟกัสมันจะไปอยู่ที่ ใช่ จุดเดียว จะไปอยู่ที่ยูโรซะมากกว่า เอาจริงทุกวันเนี่ยแม่ยังแบบยังไกด์ยูโรอยู่เลยอะแบบทั้งที่จริงๆตอนที่ฟังอายุเท่ายูโรคือแบบโหแม่ไปไหนตอนไหนแล้วอะ แล้วก็โอเคแล้วก็ใช่ก็เลยเป็นที่มาของช่อง The Currency Fam นะคะเพราะว่าเหมือนพอเราเลิกลองทำคอนเทนต์แล้วคนก็ชื่นชอบเยอะเนาะก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากทำช่องแบบว่าสนุกเพิ่มสีสันเผื่อชีวิตใครจะเหมือนพวกเราในคลิปอะไรอย่างนี้ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะโอเคต่อไปใกล้จบละเรื่องอะไรที่เคยโกหกพ่อแม่ถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยสารภาพเจ๊มีจริงๆเจ๊มีเยอะอะแต่คิดว่าเจ๊น่าจะมีเยอะตอนเด็กๆอะดื้อหมายถึงตอนเด็กๆดื้อหมายถึงว่าจะเป็นแบบดื้อแบบในกรอบนะแบบดื้อแต่ไม่ได้แบบเกเรดื้อแต่ไม่เกเรอะไรเงี้ยเราด้วยความที่พอเราเป็นเด็กเรียนเก่งมันจะเป็นเกราะป้องกันทำให้แบบไม่มีใครสนใจเพราะแค่แบบถึงแม้ว่าเราจะดื้อขนาดไหนอะแต่ว่าพอเราผลการเรียนดีมันจะจบอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะแบบเวลาไปเรียนภาษาจีนอย่างเงี้ยก็จะหนีเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบอันนี้รู้เรื่องว่าหนีเรียนอะไรแต่จริงๆเสียดายนะรู้สึกว่าแบบถ้าตอนนั้นตั้งใจเรียนป่านนี้เก่งไปแล้วอะหนีเห่าไอ้หนีไอ้หวอมาอย่างเงี้ยอันนี้รู้เรื่องเพราะปอนตอนแรกปอนก็ไปเรียนเหมือนกันเพราะก็เห็นเจ้วิ่งกับเพื่อนๆออกไปไปไหนวะแต่จริงๆแล้วตอนเด็กๆฟังเป็น FC พี่ณเดชน์มันมีที่เรียนพิเศษที่เขาแบบจะให้แบบว่า meet and greet กับณเดชน์ถ้าเราสมัครเรียนก็เลยสมัครเรียนไปบอกพ่อว่าอยากเรียนภาษาอังกฤษแต่สุดท้าย meet and greet คือเขาอยู่บนเวทีแล้วเราอยู่ตรงนี้แล้วยิ่งไปกว่านั้นคือใกล้ๆวันงานคือพอเพื่อนรู้ว่าเราชอบก็มาบอกว่าแบบมีบัตรงานนี้เอาไหมก็คือจริงๆไม่จำเป็นต้องไปเรียนแล้วก็น่าจะได้บัตรงานเดียวกันและ meet and greet ที่เคยคิดก็คือ meet and greet แบบไกลๆเพราะคล้ายๆเลยตอนอยู่สิงคโปร์เลยคือไม่ได้บอกมากกว่าจะไม่ได้โกหกหนีเรียนไปเข้าร้านเกมการเรียนเราไม่ได้เสียเราก็เลยมีเกราะป้องกันตรงนั้นเหมือนกันยูโรมีเรื่องโกหกก็เหมือนกันน่าจะเยอะนะยูโรเหมือนกันเลยเยอะก็ตอนเด็กๆก็ไปหนีภาษาจีนไปอ่านหนังสือตอนนั้น C8 ใช่ ตอนเด็กๆยูโรชอบอยู่ C8 มากนอนเกลื่อนอยู่บนแถวเลยแต่ว่าดีนะตอนนั้นดีมากชอบอยู่ C8 เหมือนกันโอเคต่อมาอันนี้คำแนะนำไหนที่พี่น้องเคยบอกแต่ไม่เคยเชื่อเลยแต่ตอนเนี้ยเพิ่งรู้ว่ามันจริงมันมีเชื่อแต่ไม่ค่อยทำตามอย่างเจ๊อย่างเงี้ยที่จะคอยบอกเสมอว่าแบบแพลนชีวิตบ้างก็ได้นะก็จริงอ่ะก็ใช่กันมันจริงแต่ว่าเลือกทำตามไหมมันก็เป็นบางจังหวะกันสิ่งที่เจ๊พูดมันก็แบบเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราต้องบาลานซ์ให้ได้ยูโรมีไหมไม่มีก็แต่คล้ายๆกับปอนที่เจ๊บอกต้องทะเยอทะยานคว้าหาโอกาสมาให้ตัวเองใช่ส่วนของฟังเหรอพี่น้องมีบอกอะไรไหมว่าส่วนใหญ่ก็จะแค่แบบสู้จบแล้วไหนๆก็อวยพรกันและคนดูละกันก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ก็ยาวประมาณหนึ่งนะแต่จริงๆมีอีกหลายคำถามเลยเดี๋ยวไว้ใครมีไอเดียอยากให้เราทำอะไรพิมพ์มาข้างล่างได้ยูโรขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับทำสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จครับ
นี่คลิปพี่น้องเนาะก็สำหรับคนที่มีพี่น้องกันแล้วกันคนที่มีพี่น้องก็อะไรที่อภัยให้กันได้ก็อภัยนะครับรักกันมากๆเอ็นดูกันถ้าอยู่ใกล้ๆแล้วมันเหวี่ยงกันก็อยู่ห่างๆหน่อยส่วนคนที่ไม่มีพี่น้องก็ผมเชื่อว่าเพื่อนในคราบพี่น้องมีเยอะครับผมก็รักษาคนเหล่านั้นเอาไว้แต่ฟังก็รู้สึกว่าคนใกล้ตัวสำคัญมากหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นพี่น้องหรือว่าสังคมที่เราอยู่อะไรเงี้ยค่ะซึ่งแน่นอนว่าอย่างพี่น้องแน่นอนเราก็รู้สึกว่าเป็นพื้นที่ที่แบบปลอดภัยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนหาเซฟโซนของตัวเองละกันเราอยู่กับใครแล้วก็เป็นตัวเองแล้วก็แบบเป็นคนที่หวังดีกับเราจริงๆเราจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่เราอยู่ด้วยแหละก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนแบบนี้แหละพุท energy กับคนที่สำคัญกับเราจริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนละกันที่ติดตามคลิปนี้แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนแล้วก็ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันมานะคะบ๊ายบายฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางด้วยแล้วก็ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จสุขภาพแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเย้บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย เลิศ